พวกเรานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยเมื่อเช้าได้ยินสัญญาณอะไรดังไหมครับดังเรารู้ไหมว่าเป็นอะไรลูกรู้ไหมครับ คุณครูเป็นผู้ดูแลระบบกับท่านผอ.นะครับอยากโดนสัญญาณเตือนภัยเราดู